สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไมเมสวนนะครับวันนี้ผมจะมาทำ Fidget Spinner แบบง่ายนะครับซึ่ง Fidget Spinner ที่ผมจะมาทำในวันนี้คือ2ตัวนี้ครับนี่นะครับ Fidget Spinner 2ตัวนี้นะครับนี่แหละครับเอาเป็นว่าไปดูวิธีการทำกันเลยไป
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวิธีการทำ Fidget Spinner แบบง่ายจากหัวน็อตพวกนี้นะครับจากน็อตพวกนี้นะครับนี่แหละครับนี่ครับซึ่งมันทำง่ายมากครับซึ่งตอนแรกผมใช้ปืนกาวผมคิดว่ามันจะไม่ติดแน่นแต่พอติดแล้วมันแน่นมากเลยครับซึ่งปืนกาวมันสามารถติดน็อตให้ยึดติดกันแน่นได้สุดยอดเลยครับแล้วมันก็เลยทำได้ง่ายขึ้นครับเอาว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้แหละครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับสำหรับหลายๆคลิปมียอดวิวเยอะนะครับแต่ยอดไลค์น้อยมากครับเอาว่ากดไลค์แชร์และกดติดตามผมที่ช่อง My เมสวนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ